محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะดิฉันสุภัชรินทร์โพธิ์ทองนาคค่ะสวัสดีครับผมสมานงามครับสวัสดีค่ะดิฉันอารยาสุวิเศษศักดิ์ค่ะสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนำท่านผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1438 ณ ศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติถนนคลอง 9 แขวงคลอง 10 เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครค่ะสำหรับการจัดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปี 2560 นี้นะคะเป็นการจัดงานเพื่อฉลองการประสูติของศาสดามูฮัมหมัดและเพื่อสื่อถึงเจตนารมณ์อันสำคัญนะคะรำลึกถึงเกียรติประวัติอันประเสริฐน้อมนำคำสอนจริยวัตรของท่านนบีมูฮัมหมัดและนับเป็นงานสำคัญระดับชาติของชาวไทยมุสลิมนะคะโดยปีนี้นะคะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 10 เมษายน 2560 ค่ะจัดขึ้นที่ศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรตินี้ค่ะครับผมสำหรับรูปแบบการจัดงานในปีนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราจัดภายใต้หัวข้อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานสู่วิถีฮาลาลซึ่งทั้ง3คำนี้มีความเชื่อมโยงกันนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านนบีมุฮัมมัดนะก็มาจากอัลกุรอานนะครับที่ท่านได้สั่งสอนนะครับแล้วก็สู่วิถีฮาลาลคือวิถีชีวิตของพี่น้องมุสลิมนั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมในงานนะครับท่านผู้ชมครับเราจะมีการประกวดอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับเพื่อที่จะคัดเลือกผู้ชนะเลิศนะครับไปประกวดนะครับในระดับเวทีโลกที่ประเทศมาเลเซียนะครับนอกนั้นแล้วก็ยังมีกิจกรรมสตรีนะครับที่น่าสนใจมีการประกวดการท่องจำอัลกุรอานและที่เป็นไฮไลท์สำคัญนะครับคุณสุภัชรีนะฮะคุณอารยาครับนั่นก็คืออัลกุรอานที่มีอายุถึง 1,130 ปีเลยทีเดียวครับค่ะสำหรับในช่วงเวลาของการถ่ายทอดสดในวันนี้นะคะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดงานและจะได้ทอดพระเนตรนิทรรศการด้วยนะคะนำท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศของการเฝ้ารับเสด็จกันค่ะในการรับเสด็จท่านที่เป็นค่ะท่านผู้ชมคะภายในบรรยากาศของศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติในขณะนี้นะคะเป็นการจัดงานประจำปีของชาวไทยมุสลิมค่ะการจัดงานเมาลิดกลางประจำฮิจเราะห์ศักราช 1438 นะคะซึ่งงานนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดงานและทอดพระเนตรนิทรรศการพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะคะนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ2ราชการพร้อมทั้งนิทรรศการฮาลาล 4.0 แล้วก็มีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่นะคะของชาวไทยมุสลิมตั้งแต่วันที่ 8 จนถึงวันที่ 10 เมษายน 2560 ค่ะสำหรับในช่วงเวลาเริ่มต้นนี้นะคะขอนำท่านผู้ชมไปติดตามรับชมประวัติความเป็นมาของการจัดงานกันก่อนค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ท่านผู้ชมครับเราอยู่ในงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยฮิจเราะห์ศักราช 1438 ครับในประเทศไทยนั้นเนี่ยการเฉลิมฉลองเมาลิดนบีเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่มีผู้ใดบันทึกไว้นะครับแต่ว่าเคยมีการพบนะฮะเสื้อสำหรับอิหม่ามที่มีการพระราชทานกันในงานเมาลิดกลางในยุคสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5แล้วก็มามีการจัดกันอีกครั้งหนึ่งในสมัยท่านจุฬาราชมนตรีต่วนสุวรรณศาสตร์นะครับซึ่งท่านได้ตัดสินใจกราบทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะฮะมาเสด็จเป็นองค์ประธานเปิดงานนะครับซึ่งปีนั้นเป็นปี2504นะแล้วก็พระองค์ท่านก็เสด็จมาทุกปีการจัดครั้งแรกนั้นจัดกันที่สวนลุมพินีแล้วก็ย้ายไปที่สวนนพรจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยย้ายมาอยู่ที่ศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติคลอง 9นะครับงานในปีนี้เนี่ยนะครับคำขวัญของการจัดงานก็จะเป็นเรื่องของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานคำขวัญก็คือนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานสู่วิถีฮาลาลในงานปีนี้นะครับเราจะได้ชม
อัลกุรอานนะฮะฉบับเก่าแก่มีตั้งแต่ 400 ปีจนกระทั่งถึง 1,100 ปี เป็นอัลกุรอานที่ถือว่าทรงคุณค่าที่สุดแล้วก็อยู่ในประเทศไทยนะครับมีเรื่องของการเขียนคอตหรือว่าเขียนตัวอักษรเป็นอิสลามิกอาร์ตที่อยู่ในรูปของกุรอานิกอาร์ตให้พวกเราได้เห็นจากศิลปินที่มาจากประเทศไทยเรื่องของนิทรรศการต่างๆทางด้านฮาลาล 4.0 นะครับซึ่งจะให้เห็นถึงเรื่องของเทคโนโลยีที่ทางศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพัฒนาขึ้นได้เห็นโมเดลของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพื้นที่ 3,000 ตารางเมตรนะฮะที่เขาถือกันว่าเป็นห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ฮาลาลแห่งแรกในโลกและก็เป็นห้องปฏิบัติการที่ถือว่าดีที่สุดที่โลกมีอยู่ในปัจจุบันมีเรื่องของเอ็กซ์โปฮาลาลที่นำเอาพี่น้อง SME แล้วก็สตาร์ทอัพจากทางภาคใต้5จังหวัดชายแดนนะครับขึ้นมานำเสนอสินค้าที่ถือว่าเป็นระดับ5ดาวให้พวกเราได้จับจ่ายได้ช่วยเหลือได้สนับสนุนได้ช่วยกันซับน้ำตาพี่น้องของเราที่มาจาก5จังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้ก็อยากจะเชิญชวนพวกเรานะครับให้ร่วมเฉลิมฉลองให้ร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับขอเรียนเชิญครับค่ะท่านผู้ชมค่ะที่จบไปนั้นก็คือรองศาสตราจารย์ดร.วินัย ดารันนะคะท่านผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮารานจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในฐานะประธานจัดงานมอลิดกลางแห่งประเทศไทยฮิจเราะห์ศักราช 1438 ได้เล่าถึงความเป็นมาของการจัดงานและพูดถึงกิจกรรมในปีนี้ค่ะสำหรับในช่วงนี้ภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นเป็นภาพบรรยากาศสดบริเวณด้านหน้านะคะของศูนย์อิสลามชาติเฉลิมพระเกียรติขบวนรถยนต์พระที่นั่งนะคะได้เคลื่อนเข้าสู่ภายในศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติถนนคลอง 9 แขวงคลอง 10 เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครค่ะในลำดับนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินมาถึงแล้วนะคะนายอาซิซพิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรีในฐานะประธานอำนวยการจัดงานมอลิดกลางเฉลิมมอลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1438 ค่ะได้เฝ้ารับเสด็จอยู่บริเวณด้านหน้านะคะรองศาสตราจารย์ดร.วินัย ดารันประธานจัดงานมอลิดกลางแห่งประเทศไทยพร้อมคณะกรรมการจัดงานเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จค่ะซึ่งก็จะมีพี่น้องชาวไทยมุสลิมนะคะได้เฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิดค่ะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่ภายในศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับพระราชอาณานะคะในลำดับต่อไปนายเสน่ห์ลังเด็งประธานฝ่ายหนังสืออนุสรณ์ทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายหนังสืออนุสรณ์งานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1438 ค่ะนี่ก็คือประธานฝ่ายหนังสืออนุสรณ์นะคะนายเสน่ห์ลังเด็งค่ะหลังจากนั้นแล้วรองศาสตราจารย์ดร.บุญชัยสถิตมั่นในธรรมรองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและนายชัยวัฒน์อุทัยวันประธานกรรมการธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยจะได้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและลำดับต่อไปนะคะนายมูฮัมหมัดฮายีมูซอผู้ชนะเลิศการทดสอบกอรีรุ่นประชาชนชายในงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1437 จะได้เป็นผู้อัญเชิญพระมหาอัมภีร์อัลกุรอานค่ะبسم الله الرحمن الرحيم حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم
نعمتي وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم صدق الله العظيمอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้ทรงบัญญัติเป็นข้อห้ามในการบริโภคสำหรับพวกเจ้าได้แก่ซากสัตว์เลือดและทุกส่วนของสุกรสัตว์ที่ถูกเชือดโดยเปล่งนามอื่นจากนามอัลลอฮ์สัตว์ที่ได้รับอันตรายเสียชีวิตจากสาเหตุต่างๆเว้นแต่สัตว์เหล่านั้นถูกทำการเชือดในขณะที่ยังมีชีวิตและยังทรงห้ามสัตว์ที่ถูกเชือดบนแท่นบูชารวมถึงการเสี่ยงทายอีกด้วยล้วนเป็นการฝ่าฝืนบทบัญญัติของอัลลอฮ์ทั้งสิ้นณวันนี้บรรดาผู้ที่ร่วมขัดขวางศาสนาของอัลลอฮ์ต่างย่อท้อที่จะให้พวกเจ้าออกจากศาสนาของพวกเจ้าดังนั้นเจ้าทั้งหลายจงอย่าได้เกรงกลัวพวกเขาแต่จงเกรงกลัวข้าในวันนี้เองข้าได้ทำให้ศาสนาของพวกเจ้าครบถ้วนสมบูรณ์แล้วและข้าได้ยินยอมให้อิสลามเป็นศาสนาสำหรับพวกเจ้าและหากบุคคลใดประสบความเดือดร้อนเนื่องจากความหิวโหยจนถึงกับบริโภคสิ่งต้องห้ามโดยที่เขาไม่ได้มีเจตนาจงใจกระทำแท้จริงอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นั้นทรงให้อภัยและปราณีเสมอพระดำรัสแห่งอัลลอฮ์ทรงสัจจะยิ่งนิดทองแสงนะคะรองประธานกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครได้ให้ความหมายภาษาไทยพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานค่ะตักคุมพลจุฬาราชมนตรีประธานอำนวยการงานมลวิทย์กลางแห่งประเทศไทยขอพระราชทานกราบบังคมทูลชีวประวัติศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอเป็นสังเขปดังนี้ขณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดบุตรอับดุลลอฮ์มีอายุครบ40 ปีบริบูรณ์ท่านได้รับการแต่งตั้งจากอัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าให้เป็นศาสดาและศาสนาทูตเพื่อนำองค์การแห่งพระองค์อันได้แก่ข้อบัญญัติต่างๆที่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานมาเผยแพร่เป็นหลักธรรมคำสอนของอิสลามแก่มวลมนุษยชาติตลอดระยะเวลา23 ปีที่ท่านได้รับวิงวอนจากอัลลอฮ์ท่านได้ครองตนอยู่ในหลักธรรมคำสอนอิสลามอย่างเคร่งครัดโดยก็ไม่ได้ละทิ้งหน้าที่ความเป็นคฤหัสถ์ท่านปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างแก่บรรดาสาวกและประชาชาติอิสลามในการเจริญรอยตามเพื่อการดำรงชีวิตที่สมดุลและเป็นธรรมชาติท่านศาสดามุฮัมมัดเป็นผู้วางบทบัญญัติอิสลามตามพระราชบัญญัติแห่งอัลลอฮ์อันมีแหล่งที่มาหลักจากคัมภีร์อัลกุรอานและวจนะของท่านที่ประมวลไว้ทั้งคำสั่งใช้ปฏิบัติและข้อห้าม
อันเป็นบทบัญญัติที่สาวกของท่านได้จดจำปฏิบัติและบันทึกไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักการศาสนาที่จำเป็นต้องรู้เพื่อการดำรงชีวิตที่ถูกต้องตามบทบัญญัติศาสนาและเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติวันนี้ข้าพเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเบิกรองศาสตราจารย์ดร.วินัยดานันท์ประธานจัดงานมฤคกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1438 กราบบังคมทูลถวายรายงานถึงวัตถุประสงค์การจัดงานมฤคกลางแห่งประเทศไทยครั้งนี้เป็นลำดับต่อไปด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอพระราชทานกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทข้าพระพุทธเจ้ารองศาสตราจารย์ดร.วินัยดาลันประธานจัดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1438 ขอพระราชทานกราบบังคมทูลการจัดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยปีนี้ดังต่อไปนี้งานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยเป็นงานฉลองสำคัญของชาวไทยมุสลิมเป็นภารกิจที่กระทำเพื่อเทิดทูนคุณธรรมคำสอนของบรมศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ประทับไว้ในจิตวิญญาณของศรัทธาชนแบบยั่งยืนตลอดระยะเวลากว่า 1,400 ปีประชาคมมุสลิมต่างรำลึกถึงคำสอนวิถีชีวิตและคุณงามความดีของท่านอยู่เสมอโดยมุ่งมั่นปฏิบัติตนตามหลักธรรมและประพฤติตนตามแบบอย่างบรมศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการจัดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยฮิจเราะห์ศักราช 1438 พุทธศักราช 2560 ครั้งนี้อยู่ในห่วงเวลาแห่งการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาสุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยมุสลิมตลอดมาอีกทั้งเป็นปีที่1แห่งการเสด็จขึ้นครองราชย์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยมุสลิมอย่างต่อเนื่องเชกเช่นเดียวกันคณะกรรมการจัดงานจึงกำหนดให้มีนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระมหากษัตริย์ทั้งสองพระองค์เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีในฐานะที่ทั้งสองพระองค์ทรงดำรงสถานะแห่งองค์เอกอัครศาสนูปถัมภกและศูนย์รวมจิตใจของพระสงฆ์นิกรชาวไทยทั้งผองมาโดยตลอดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีการจัดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยในปีนี้เป็นการจัดงานครั้งที่ 55ด้วยความร่วมมือร่วมใจของชาวไทยมุสลิมทั่วประเทศผ่านองค์กรศาสนาอิสลามนับตั้งแต่สำนักจุฬาราชมนตรีคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดสมาคมมูลนิธิโรงเรียนและองค์กรมุสลิมโดยเป็นงานที่ในอดีตประสบนิกรชาวไทยมุสลิมได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมาโดยตลอดอีกทั้งในปัจจุบันยังคงได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันต่อเนื่องกันการจัดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1438 มีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ 1. เพื่อให้ชาวไทยมุสลิมได้รำลึกถึงคำสอนและจริยวัตรอันงดงามของบรมศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสู่การเป็นต้นแบบแห่งการดำเนินชีวิตอย่างยั่งยืน 2. เพื่อนำเสนอเกียรติคุณของบรมศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผ่านนิทรรศการทางวิชาการเรื่องจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานและจริยวัตรศาสดามุฮัมมัดสู่แบบอย่างวิถีชีวิตฮาลาล 3. เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลองค์พระประมุขผู้ทรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกรวมถึงพระบรมวงศานุวงศ์
ทุกพระองค์ที่มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยมุสลิม 4. เพื่อแสดงกิจกรรมที่แสดงถึงศิลปะและวัฒนธรรมอิสลามที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตมุสลิมที่บูรณาการกับสังคมไทยมาช้านานนับแต่อดีตจนกระทั่งปัจจุบัน 5. เพื่อเผยแพร่บทบาทของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีฮาลาลต่อการพัฒนากิจการฮาลาลไทยสู่ความเป็นที่หนึ่งในโลกโดยจัดแสดงนิทรรศการแสดงความก้าวหน้าด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีฮาลาลของประเทศไทยการจัดงานแสดงสินค้าฮาลาลจากผู้ประกอบการมุสลิมโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานแสดงสินค้าและผลิตภัณฑ์ฮาลาลจากวิสาหกิจชุมชนพื้นที่5จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานฮาลาลไทยสู่ประชาคมโลกการจัดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นเวลา3วันตั้งแต่วันที่8ถึงวันที่10เมษายน2560ประกอบด้วยการทดสอบการอ่านคัมภีร์อัลกุรอานเพื่อคัดเลือกผู้ชนะเลิศทั้งชายและหญิงเข้าร่วมทดสอบการอ่านคัมภีร์อัลกุรอานระหว่างประเทศณกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียการทดสอบกอรีในกลุ่มประเทศอาเซียนการฉลองการจบหลักสูตรการเรียนวิธีการอ่านคัมภีร์อัลกุรอานของเยาวชนมุสลิมจำนวน 5,000 คนการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับศิลปะอิสลามความมหัศจรรย์ของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานตลอดจนจริยวัตรที่ฮาลาลของบรมศาสดาแห่งอิสลามการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลการนำเสนอพัฒนาการด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อส่งเสริมกิจการฮาลาลของประเทศไทยการประชุมสัมมนาทางวิชาการกิจกรรมสตรีและเยาวชนกิจกรรมกีฬาฟุตบอลกอล์ฟการประกอบนกเขาชวาเสียงการออกร้านขององค์กรสถาบันทั้งภาครัฐและเอกชนสำหรับการจัดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1438 ครั้งนี้คณะกรรมการจัดงานได้รับความร่วมมือร่วมใจจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเป็นอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากพระมหากรุณาธิคุณของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยมุสลิมทั่วราชอาณาจักรอย่างต่อเนื่องเสมอมาข้าพระพุทธเจ้าและประสบนิกรชาวไทยรวมทั้งชาวต่างประเทศที่ปรากฏณที่นี้ตลอดจนประสบนิกรชาวไทยมุสลิมทั้งปวงขอถวายพระพรให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทจงทรงพระเจริญณบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าขอเบิกรองศาสตราจารย์ดร.ปกรณ์ปียากรเลขานุการคณะกรรมการจัดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยกราบบังคมทูลเบิกผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานทั้งภาครัฐและเอกชนเข้ารับพระราชทานของที่ระลึกจากใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเป็นลำดับต่อไปและขอพระราชทานพระราชดำรัสเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1438 หลังจากนั้นขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญเสด็จทอดพระเนตรกิจการต่างๆตามพระราชอัธยาศัยด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอพระราชทานกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทข้าพระพุทธเจ้ารองศาสตราจารย์ดร.ปกรณ์ปริยากรเลขานุการคณะกรรมการจัดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยฮิจเราะห์ศักราช 1438 ขอพระราชทานพระราชโอกาสกราบบังคมทูลเบิกผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานเมาลิดกลางครั้งนี้ประกอบด้วยคณะทูตานุทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยผู้บริหารขององค์การภาครัฐผู้ประกอบการภาคเอกชนเข้ารับพระราชทานโล่เกียรติคุณจำนวน125 รายงาน
ผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานนะคะทั้งสถานเอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยภาครัฐและเอกชนได้เข้ารับพระราชทานโล่เกียรติคุณจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะซึ่งการจัดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยนั้นเป็นการจัดงานเพื่อเฉลิมฉลองสำคัญของชาวไทยมุสลิมเป็นภารกิจที่กระทำเพื่อเทิดทูนคุณธรรมคำสอนของบรมศาสดามุฮัมมัดค่ะจัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีนะคะปีนี้จัดเป็นครั้งที่55แล้วด้วยความร่วมมือของชาวไทยมุสลิมทั่วประเทศค่ะผ่านองค์กรศาสนาอิสลามซึ่งในช่วงเวลาของการถ่ายทอดสดนี้นะคะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะได้ทรงเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1438 ลำดับนี้ได้พระราชทานโล่เกียรติคุณนะคะค่ะและในวันนี้นะคะขอแนะนำคุณนฤมลรัตนาภิบาลนะคะประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์งานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1438 ร่วมบรรยายในวันนี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพร้อมทั้งท่านโฆษกคณะกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทยนะคะคุณสมานงามขนมค่ะสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับค่ะอยากให้ทั้งสองท่านนะคะได้พูดถึงการจัดงานและกิจกรรมที่จัดขึ้นในปีนี้ค่ะเรียนถามท่านหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ก่อนค่ะการจัดงานในปีนี้นั้นนะคะเนื่องจากว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลในหลวงรัชกาลที่10ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นองค์ประธานเปิดงานเป็นครั้งแรกในรัชสมัยของพระองค์ท่านเนี่ยนะคะท่านประธานจัดงานรองศาสตราจารย์ดร.วินัยด้าลันจึงได้จัดพิธีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่กว่าทุกปีที่ผ่านมาเพื่อถวายพระเกียรติแด่ในหลวงรัชกาลที่10ของเรานะคะแล้วก็ในการจัดงานปีนี้นั้นก็ได้รับความร่วมแรงร่วมใจจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาคของนานาประเทศนะคะภาครัฐภาคเอกชนรวมทั้งสถาบันองค์กรของมุสลิมทั้งหลายด้วยนะคะซึ่งในวันนี้นอกเหนือจากบรรดาผู้ที่ให้การสนับสนุนการจัดงานตั้งแต่ทูตานุทูตหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานภาคเอกชนและองค์กรสถาบันมุสลิมแล้วนะคะในวันนี้ยังมีนายฮาซันสาเมาะเยาวชนชาวปัตตานีอายุ18ปีผู้ซึ่งไปได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันการท่องจำอัลกุรอานนานาชาติมาจากประเทศซูดานนะคะซึ่งเป็นผู้ที่ชนะเลิศจากบรรดาผู้ร่วมแข่งขันทั้งหมดเนี่ย74คนด้วยกันจาก60ประเทศทั่วโลกนะคะแล้วก็คุณฮาซันสาเมาะนี่ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นที่1ค่ะได้รับรางวัลเงินรางวัล 1.4 ล้านบาทนะคะแล้วก็คุณฮาซันสาเมาะเนี่ยถือได้ว่าเป็นนักท่องจำพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะคะใช่ค่ะท่องจำได้ถึง 6,236 องค์การจาก114ต้นหรือ14สุเราะห์ด้วยกันนะคะเป็นสิ่งที่น่าประทับใจมากว่าเป็นเยาวชนชาวไทยได้รับรางวัลระดับโลกค่ะสำหรับแนวคิดของการจัดงานในปีนี้ใช้ชื่อภายใต้หัวข้อนบีมูฮัมมัดจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานสู่วิถีฮาลาลช่วยอธิบายแนวคิดนี้สักนิดหนึ่งนะคะในส่วนของแนวคิดที่ท่านประธานจัดงานนี้ได้จัดขึ้นนั้นเนื่องจากว่างานเมาลิดกลางเป็นงานที่เทิดทูนพระเกียรติวัตรพระเกียรติคุณจริยวัตรของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับพระองค์ท่านได้นำพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานจากพระผู้เป็นเจ้ามาถ่ายทอดสู่มวลมนุษยชาติและในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนี่แหละที่มีเนื้อหาสาระที่เป็นแนวทางดำเนินชีวิตเป็นวิถีดำเนินชีวิตให้แก่ประชาชนชาวโลกนะคะซึ่งวิถีดำเนินชีวิตของประชาชนชาวโลกที่เป็นพี่น้องมุสลิมนั้นสิ่งที่จะทำได้เรียกว่าสิ่งฮาลาลก็คือสิ่งที่ได้รับอนุมัติส่วนสิ่งที่กระทำไม่ได้หรือว่าเป็นสิ่งที่ผิดบาปนั่นเรียกว่าสิ่งฮารามคือจะออกเสียงคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นการที่มวลมนุษยชาติหรือว่าพี่น้องมุสลิมจากทั่วโลกจะดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขถูกต้องตามหลักการศาสนาอิสลามนั้นต้องปฏิบัติตามสิ่งที่ฮาลาลก็คือสิ่งที่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาสอนนำมาเผยแพร่โดยผ่านคัมภีร์อัลกุรอานทั้ง6,236 องค์การเองค่ะการจัดงานก็จัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่10เมษายน2560นะคะมีนิทรรศการและกิจกรรมมากมายใช่ไหมคะคุณสมานครับผมใช่ครับอย่างที่คุณนฤมลว่านะครับเมื่อสักครู่อยากจะเชื่อมโยงให้เห็นนะครับถึงวิถีอัลกุรอานนะครับแล้วก็ไปสู่ความเป็นฮาลาลพี่น้องนะที่ชมรายการอยู่อาจจะมีความเข้าใจว่าเมื่อพูดถึงฮาลาลเราจะนึกถึงเรื่องอาหารเพียงอย่างเดียวนะครับแต่จริงๆวิถีฮาลาลนี่คือทุกอย่าง
ที่จะต้องปฏิบัติให้อยู่ในหลักการของอิสลามนะครับไม่ได้หมายถึงอาหารเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเป็นในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะการใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปนะครับเพราะหนึ่งเรื่องนี้เองในรูปแบบการจัดงานเนี่ยเราพูดถึงพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเพราะฉะนั้นไฮไลท์สำคัญในงานถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับได้มีโอกาสมาในงานแล้วอยากจะเชิญชวนนะครับให้มานะก็คืออัลกุรอานนะครับมีอายุ 1,130 ปีนะที่พบในประเทศไทยหลายคนอาจจะสงสัยว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศมุสลิมนะครับแต่ทำไมถึงได้พบอัลกุรอานนะครับตรงนี้เป็นที่น่าจงนแล้วก็เป็นที่น่าสงสัยของหลายคนเพราะว่าประเทศไทยเป็นพหุวัฒนธรรมที่อยู่กันด้วยความหลากหลายในเรื่องศาสนานะครับแล้วก็มีอิสระในเรื่องการนับถือศาสนานั่นเองอันนี้เป็นไฮไลท์สำคัญเลยของนิทรรศการด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของฮาลาลนะครับฮาลาลก็จะมีนิทรรศการในหลายๆส่วนนะครับมีนิทรรศการของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับประกอบกับกิจกรรมสตรีนะฮะก็จะมีรูปแบบต่างๆหลายนะครับหลายกิจกรรมที่เราจะให้ท่านผู้ชมนะฮะได้พบกันนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องศิลปะอิสลามนะครับการเขียนหรือว่าเขาเรียกว่าถ้าอิสลามเขาเรียกว่าคอตนะภาษาแบบการคอตด้วยมือแม้แต่อัลกุรอานที่ท่านจะได้ชมเนี่ยนะครับก็เป็นการคอตด้วยลายมือทั้งนั้นเลยครับค่ะน่าสนใจนะคะเดี๋ยวเราจะได้รับชมจากบรรยากาศของการเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรนิทรรศการนะคะมีอีกจุดหนึ่งค่ะนิทรรศการดิจิทัลหาร้านไทยแลนด์หาร้าน 4.0 นี่ช่วยอธิบายสักนิดนะคะคุณนรมนค่ะเนื่องจากว่าท่านประธานจัดงานคือท่านรองศาสตราจารย์ดร.วินัยดาลันท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลแห่งชาติจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งเป็นศูนย์ที่ให้บริการทางด้านการตรวจแล้วก็การพิสูจน์นะคะความเป็นฮาลาลในอาหารหรือในผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีผู้ประกอบการได้ส่งมาเพื่อให้พิสูจน์ความผ่านการอนุมัติตามคำสอนของศาสนาอิสลามนะคะในส่วนตรงนี้เนี่ยเนื่องจากศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลแห่งชาติเนี่ยเป็นสถาบันการศึกษาเป็นสถาบันทางวิชาการก็ได้นำเอานวัตกรรมต่างๆที่มีอยู่ในโลกยุคปัจจุบันคือโลกยุคดิจิตอลมาใช้ในการบริการให้ฮาลาลหรือบริการตรวจพิสูจน์ความเป็นอาหารที่ถูกต้องหรือผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องรวมทั้งบริการกับผู้ประกอบการที่มีความประสงค์จะขออนุมัติฮาลาลจากประเทศไทยแล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการนำไปจำหน่ายสู่ผู้บริโภคที่เป็นพี่น้องมุสลิมทั่วโลกซึ่งตอนนี้มีประชากรถึง 1,600 กว่าล้านคนจากประชากร6,000 ล้านคนทั่วโลกนี่นะคะซึ่งถือได้ว่าศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์ที่มีมาตรฐานสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกและก็ณตอนนี้มีการการันตีได้ว่าดีที่สุดในประเทศไทยในเอเชียค่ะขอบพระคุณค่ะในลำดับนี้นะคะหลังจากที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานโล่เกียรติคุณแก่ทั้งสถานเอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยภาครัฐและภาคเอกชนเรียบร้อยแล้วนะคะลำดับนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะได้พระราชทานพระราชดำรัสเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1438 เป็นลำดับต่อไปค่ะข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้มาร่วมในงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีนี้และขอขอบใจในไมตรีจิตของท่านที่แสดงต่อข้าพเจ้าในโอกาสนี้ศาสนาทุกศาสนาต่างก็มีหลักธรรมคำสอนสำหรับเป็นหลักให้ผู้เคารพนับถือได้ยึดถือปฏิบัติทั้งส่วนที่เป็นข้อปฏิบัติทางความคิดจิตใจทั้งส่วนที่เป็นข้อปฏิบัติในการครองชีวิตและการอยู่ร่วมกันในสังคมหลักธรรมในศาสนายังเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์อย่างยิ่ง
ทั้งแก่บุคคลและสังคมส่วนรวมเพราะทำให้บุคคลผู้ปฏิบัติตามหลักธรรมในศาสนาที่ตนเคารพนับถือมีชีวิตที่เป็นปกติมั่นคงสวัสดีและทำให้สังคมเป็นสังคมที่ทุกคนทุกเชื้อชาติศาสนาอยู่ร่วมกันได้ด้วยความผาสุกสงบหลักธรรมคำสอนทั้งนั้นยิ่งปรากฏแพร่หลายมากขึ้นเท่าใดก็จะยิ่งเป็นประโยชน์แก่ส่วนมวลมนุษย์กว้างขวางขึ้นเพียงนั้นข้าพเจ้าจะมีความปิติเต็มใจที่จะมาร่วมในงานที่ท่านจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีด้วยเห็นว่าเป็นกุศลกิจอันประเสริฐเพราะนอกจากจะเป็นการแสดงความกตัญญูต่อท่านนบีมุฮัมมัดผู้เป็นศาสดาแห่งศาสนาอิสลามแล้วยังเป็นการประกาศหลักธรรมของศาสนาที่มีผู้ยึดถือปฏิบัติอยู่ทั่วโลกให้ประจักษ์แพร่หลายด้วยบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วข้าพเจ้าขอเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิเราะห์ศักราช 1438 ขอให้การจัดงานครั้งนี้ดำเนินรุ่ล่วงไปด้วยดีและสำเร็จผลตามเจตจำนงที่ตั้งไว้ทุกประการในลำดับต่อไปนะคะนายอาซิสพิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรีจะได้นำกล่าวขอพรหรือว่ากล่าวดุอาถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์เป็นภาษาอาหรับค่ะمروية توفي بالمدينة المنورة أبو عبد الله وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه
ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية وآن للزمان أن ينجلي عنه صداه حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سناه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ولي الحسن يا رفيع الدرجات كفر عني الذنوب واغفر عني السيئات يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام
وأخفى مستجيب الدعوات ربنا ارحمنا جميعا بجميع الصالحات صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلاة الله على أحمد عدد تحرير السطور أحمد الهدي محمد صاحب الوجه المنير صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل عليه وسلم เป็นการอ่านบทสดุดีพระเกียรติคุณศาสดามูฮัมหมัดนะคะโดยนายอับดุลรอมานเยนาประธานฝ่ายพิธีการศาสนาค่ะและจากนี้นะคะนายอาซิสพิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรีจะได้นำกล่าวขอพรหรือว่ากล่าวดุอาถวายพระพรชัยมงคลค่ะآمين وتعز من تشاء آمين وبمنك وعزتك نسألك أن تحفظ طائر من جنة الملك راشد من ملك أسرةจักรีอันมรกียะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทระเทพยบรังกูลอามีนรอมาอินนานัสรักอันตันบิสมินักนาริบาสันจูริวันกรัมอามีนวันอาลีวันอินซาบวะอันตุจันนะวะอันจูริวันจอริวันบัตชิวะซุลมิวันอิสติฮัดอามีนอัลลอฮุมะอินนัสอันตุติระอุมรซาบินจารัติมลิกอันมุอัซซัมวะอันตะกุตุกวิยะฮูวะตุอาฟิยะฮูวะตุรีมะฮูฟิสซะฮะติวะนาฟิยะบิรหมะติกะยาอัรฮัมarราฮิมีนอามีนรับบานาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนารอามีนวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد ربي صل عليه وسلم ท่านผู้ชมคะที่ผ่านไปนั้นนะคะนายอาซิสพิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรีก็ได้นำกล่าวขอพรหรือว่ากล่าวดูอานะคะถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์เป็นภาษาอาหรับค่ะและหลังจากนั้นที่ได้มีการประสานเสียงจากคณะกรรมการอิสลามและอิหม่ามประจำมัสยิดต่างๆด้วยนะคะลำดับนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินออกจากที่ประทับไปยังบริเวณจัดงานนิทรรศการค่ะเพื่อทอดพระเนตรนิทรรศการบรมศาสดามูฮัมหมัดจากงานอัลกุรอานสู่งานการมาตรฐานฮาลาลนะคะซึ่งจะได้ทอดพระเนตรนิทรรศการในส่วนต่างๆค่ะสำหรับการจัดงานนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการรวมจิตใจนะคะของชาวไทยมุสลิมทั่วประเทศผ่านองค์กรศาสนาอิสลามตั้งแต่สำนักจุฬาราชมนตรีนะคะคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดสมาคมมูลนิธิโรงเรียนและองค์กรมุสลิมโดยในอดีตที่ผ่านมานะคะประสบกรณิกรชาวไทยมุสลิมก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมาโดยตลอดค่ะในปัจจุบันนี้ก็ยังคงได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันนะคะต่อเนื่องกันในปีนี้เป็นการจัดงานครั้งที่55แล้วค่ะนอกจากนี้นะคะประชาชนที่มาร่วมกันเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จในวันนี้คาดว่าไม่ต่ำกว่า 10,000 คนค่ะเพราะว่ามาจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยที่มีคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดอยู่38จังหวัดเนี่ยบางจังหวัดมาถึง20บัสคารถบัสบางจังหวัดมา500คนบางจังหวัดมา100คนซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นการ
รวมแรงรวมใจกันถวายพระเกียรติแด่ในหลวงรัชกาลที่ 10ของเราค่ะค่ะในจุดแรกที่เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรในจุดนี้เป็นของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยค่ะซึ่งรุ่นแรกนะครับที่ได้มีการทำสัญญารับลงทุนรายงานต่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวิชิราลงกรณ์มหาเทพยวรางกูลอยู่ครับสำหรับกิจการของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนี้ก็ถือว่าได้มีส่วนช่วยเหลือนะคะในการเรื่องของการเก็บออมเงินเพราะว่าเป็นธนาคารที่ไม่อยู่ในรูปของดอกเบี้ยค่ะเพราะว่าในความเชื่อของชาวมุสลิมเนี่ยจะต้องไม่มีการคิดดอกเบี้ยใช่ไหมคะใช่ครับในเรื่องของดอกเบี้ยนั้นอิสลามห้ามโดยเด็ดขาดเลยทีเดียวนะครับเนี่ยมันก็จะเข้าสู่วิถีฮาลาลของวิถีชีวิตมุสลิมเช่นเดียวกันจะไม่มีการปล่อยเงินกู้เพื่อที่จะกินดอกเบี้ยนะครับค่ะจุดที่2นะคะที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรอยู่นี้เป็นคณะกรรมการฝ่ายของที่ระลึกนะคะในปีนี้มีของที่ระลึกอะไรบ้างคะเป็นเข็มที่ระลึกตราศาสดามูฮัมหมัดนะคะโดยมีท่านพันเอกพิเศษดร.กฤษณาบุญชมเป็นประธานฝ่ายนะคะเข็มที่ระลึกตรามูฮัมหมัดนี้นะคะท่านจะได้เห็นจากโลโก้งานนะคะมีพระนามมูฮัมหมัดอยู่ตรงกลางและรอบๆจะเป็นคอตที่เป็นอายะกุรอานตอฮาค่ะซึ่งเป็นอายะที่ส่งมาเพื่อเชิญชวนให้ผู้ที่ปฏิบัติต่อศาสนาอิสลามให้กลับเข้ามาเข้าใจแล้วก็ยอมรับนับถือศาสนาอิสลามค่ะค่ะคำว่าอายะนี่คืออะไรคะคือองค์การคือเป็นท่อนในทั้งหมดกุรอานอาจจะเรียกเป็นประโยคก็ได้ค่ะมีทั้งหมด 6,236 องค์การจาก114ต้นนะคะ30ยุสก็คือ30ส่วนด้วยกันค่ะคณะกรรมการของการจัดงานก็มีทั้งฝ่ายของที่ระลึกแล้วก็ยังมีฝ่ายส่งเสริมวัฒนธรรมอิสลามด้วยใช่ไหมคะแต่ละส่วนก็มีความสำคัญของการจัดงานนะคะฝ่ายนี้จะเป็นฝ่ายบริการทางกฎหมายค่ะก็จะมีการให้หนังสือความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายค่ะก็ให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายอิสลามนี่ก็จะเป็นกฎหมายเฉพาะที่เรียกว่าชาริอะห์ก็คือว่ามีแนวทางปฏิบัติที่มาจากอัลกุรอานเป็นตัวกำหนดนะคะว่าจะต้องมีคดีแบบนี้รูปแบบนี้จะตัดสินแบบไหนนะคะนี่คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นกฎหมายอิสลามผู้ที่มาเยี่ยมชมงานก็สามารถที่จะมารับความรู้แล้วก็ได้ขอคำปรึกษาทางด้านกฎหมายได้ด้วยนะคะตอนนี้เป็นเต็นท์ขององค์การปกครองกระทรวงมหาดไทยนะคะตอนนี้เรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศค่ะก็เพิ่งมีพระราชบัญญัติใหม่ให้กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยมาเป็นผู้ดูแลเรื่องของการดำเนินโครงการการประกอบพิธีฮัจญ์ของพี่น้องมุสลิมทั่วประเทศไทยซึ่งแต่เดิมนั้นอยู่ที่กระทรวงวัฒนธรรมกรมการศาสนาใช่ค่ะปีนี้ก็เป็นปีแรกที่ทางกรมการปกครองเป็นการดูแลผู้ที่จะเดินทางไปที่มักกะใช่ค่ะค่ะปีนึงเนี่ยชาวมุสลิมในประเทศไทยที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยเยอะมากก็รวมแล้วประมาณ 10,000 ถึง 15,000 คนต่อปีนะคะขึ้นอยู่กับว่าทางประเทศซาอุดิอาระเบียราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียจะให้โควต้าวีซ่าไปประกอบพิธีฮัจญ์มากน้อยแค่ไหนค่ะบางปีเนี่ยอย่างมัสยิดฮารอมซึ่งเป็นศาสนสถานสำคัญเนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างซ่อมปรับปรุงเขาก็จะลดโควต้าลงเหลือ 9,000 คนหรือ 10,000 คนอันนี้เป็นอยู่ที่นโยบายของประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะครับผมเมื่อพูดถึงเรื่องการประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยก็เป็นความเข้าใจที่ตรงกันนะครับอยู่ในสภาพที่มีความพร้อมนะฮะไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือทรัพย์สินเงินทองเพราะฉะนั้นแต่ละคนที่ไปเนี่ยจะไปกู้หนี้ยืมสินมาก็ไม่ได้จะต้องใช้เงินตัวเองนะครับในการที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในกรณีถ้ามีผู้สนับสนุนหรือทำบุญให้นั่นเป็นอีกกรณีนึงเพราะฉะนั้นคนที่ไปเนี่ยจะใช้เงินส่วนตัว 100% เลยครับก็เป็นความเชื่อว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะจะต้องไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่กรุงมักกะประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะใช่ค่ะเป็นการแสวงบุญครั้งสำคัญของชีวิตค่ะ
ซึ่งถือว่าถ้าผู้ใดที่ได้ไปผ่านประกอบพิธีฮัจญ์กลับมาแล้วก็จะมีคำนำหน้าว่าผู้ชายก็คือฮัจญีและผู้หญิงก็ฮัจยะนั่นคือผมบอกถึงความเป็นผู้ที่เป็นมุสลิมโดยสมบูรณ์ได้ปฏิบัติศาสนกิจสิฟัตวาญิบ5ประการครบสมบูรณ์ก็เป็นสิฟัตวาญิบประการที่5ขณะนี้นะคะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลกำลังเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรตรงบริเวณโครงการนิทรรศการอัลกุรอานนะคะซึ่งนิทรรศการนี้จะมีความสำคัญอย่างมากค่ะในงานนี้เนื่องจากว่าในงานนี้จะมีการโชว์พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่เก่าแก่ที่สุดในภาคพื้นเอเชียอายุ 1,137 ปีนะคะซึ่งค้นพบที่แหลมมะลายูก็คือดินแดนจังหวัดปัตตานีบ้านเราเนี่ยนะคะมีอายุ 1,137 ปีที่บอกว่าเก่าแก่ที่สุดนี่อยู่ที่ลอนดอนใช่ค่ะอายุ 1,200 ปีค่ะอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ของประเทศอังกฤษคือที่กรุงลอนดอนนะคะสำหรับเล่มนี้ทางสถาบันกุรอานโลกที่ประเทศตุรกีได้มีการพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ระบุว่าเก่าแก่เป็นอันดับ2นะคะคืออายุ 1,137 ปีค่ะซึ่งพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเล่มนี้จะคัดโดยลายมือขนาด 25 เซนติเมตรคูณ 18 เซนติเมตรและหนาประมาณ 11 เซนติเมตรนะคะมีจำนวนทั้งสิ้น 532 หน้าแล้วก็ปกทำด้วยหนังสัตว์เป็นคัมภีร์ที่ไม่มีการเย็บเล่มนะคะเขียนด้วยตัวพอดอักษรลายกูฟีนะคะเขียนเสร็จในปีประมาณฮิจเราะห์ศักราช 301หรือพ.ศ. พุทธศักราช 1423 สำหรับชื่อผู้เขียนนี่ก็คืออิหม่ามมาฮิรอาบีอุลลอฮ์ยามาลุดดีนมุฮัมมัดอิบนุอาลีซึ่งเป็นพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่มีอายุถึง 1,137 ปีจะไม่ใช่เล่มที่อยู่ในภาพโทรทัศน์นี้นะคะจะเป็นเล่มที่ไม่ได้เปิดจะเป็นเล่มที่ปิดมัดด้วยหนังเชือกเพราะว่ามีอายุเก่าแก่มากนะคะอยู่ในอาจจะชำรุดเสียหายได้แต่เราจะได้เห็นใช่ไหมคะจริงๆแล้วกุรอานเล่มนี้ชำรุดแล้วก็ส่งไปซ่อมปรับปรุงที่ประเทศตุรกีที่สถาบันกุรอานโลกมูลค่าในการซ่อมปรับปรุงบูรณะเนี่ย2 ล้านบาทแต่ประเทศตุรกีให้ความสำคัญกับความเป็นกุรอานเก่าแก่ที่ได้ค้นพบเขาไม่คิดมูลค่าปรับปรุงเลยค่ะทำให้ฟรีเลยแล้วก็ส่งกลับคืนมาที่พิพิธภัณฑ์อัลกุรอานที่อยู่ที่จังหวัดนราธิวาสนะคะที่อำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสค่ะแล้วหลังจากที่บูรณะเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะไปไว้ที่ไหนคะค่ะเก็บไว้ที่ไหนนี้นะคะเป็นกุรอานที่โชว์อยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้อัลกุรอานนูซันตาราโรงเรียนสมานมิตรวิทยาอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสค่ะซึ่งจะมีพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่เขียนด้วยลายมือจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยนะคะถึง74 เล่มแต่ละเล่มเนี่ยอายุตั้งแต่150 ปีจนถึง 1,200 ปีนะคะซึ่งถือได้ว่ากุรอานคัมภีร์อันเก่าแก่นี้เป็นมรดกอันล้ำค่าของประเทศไทยและยังเป็นมรดกโลกอีกด้วยนะคะเพราะว่าพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานดังกล่าวเนี่ยได้ถูกค้นพบมาจากพื้นที่ที่อยู่ในภาคใต้ของประเทศไทยทั้งสิ้นคืออยู่ในคาบสมุทรมลายูนะคะคันตาดารานะคะและบางเล่มก็ยังมีอัลกุรอานจากประเทศที่เคยมาติดต่อค้าขายและได้นำมาเป็นทูตเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีกับประเทศไทยโดยนำกุรอานมามอบให้เป็นเครื่องบรรณาการนะคะแล้วก็ตกทอดถึงบรรพบุรุษจนถึงยุคปัจจุบันของประเทศไทยค่ะซึ่งถือได้ว่าปลายด้ามขวาแหลมมลายูแหลมทองของเราถือว่าเป็นแผ่นดินที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางศาสนาจักรแล้วก็มีพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่อายุยืนยาวมากกว่า 1,000 ปีหลายเล่มทีเดียวค่ะค่ะสำหรับท่านที่มาเที่ยวชมงานเมาลิดกลางประจำปีนี้นะคะ8 9 10 เมษายน 2560 ก็จะได้มาชมเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของการจัดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยในปีนี้เลยทีเดียวค่ะที่ท่านได้ทอดพระเนตรอยู่เมื่อสักครู่นี้เป็นนิทรรศการพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 และในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่มีต่อประสบนิกรชาวไทยมุสลิมค่ะสำหรับนิทรรศการอัลกุรอานนี้นะคะนอกจากกุรอานโบราณที่มีอายุตั้งแต่
150 ปีจนถึง 1,137 ปีจัดแสดง 13 เล่มแล้วยังมีกุรอานฉบับพิเศษซึ่งเป็นกุรอานที่ได้รับพระราชทานส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์มาให้อัลมารฮูมพักีตรวจสุวรรณศาสตร์จุฬาราชมนตรีลำดับที่ 15 ของประเทศไทยนำไปจัดแปลจากภาษาอาหรับเป็นภาษาไทยนะคะและใช้เวลาจัดแปลนี้จำประมาณ1 ปี 7 เดือนนะคะและหลังจากนั้นก็นำพระราชทานพระราชทรัพย์มาจัดพิมพ์นะคะเป็นจำนวน1,000 ชุดเพื่อที่จะพระราชทานไปยังมัสยิดทั่วประเทศไทยในช่วงปีพุทธศักราช 2505 ถึง 2507 อีกด้วยค่ะซึ่งจะแสดงอยู่ที่นี่คือทางคณะกรรมการจัดงานอันนี้เป็นพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานจำลองค่ะท่านผู้ชมคะได้จำลองจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเล่มเล็กแล้วก็หน้าที่เปิดอยู่นี้เป็นหน้าของสุเราะห์ตอฮาซึ่งเป็นธีมการจัดงานของปีนี้ที่ท่านประธานได้กำหนดขึ้นมาว่าสุเราะห์นี้เป็นสุเราะห์ที่พระเจ้าได้ส่งลงมาให้ท่านศาสดามุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อเผยแผ่ให้แก่บรรดาผู้ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อศาสนาอิสลามและไม่เข้าใจแล้วก็จะต่อต้านศาสนาอิสลามและเมื่อหลังจากสุเราะห์ตอฮานี้อายะที่ 1-3 ได้ลงมาแล้วก็ทำให้เกิดสาวกท่านศาสดามุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพิ่มขึ้นคือท่านคอลิฟะห์อุมัรอิบนุคอฏฏอบซึ่งได้กลับมาเป็นผู้ที่สนับสนุนศาสนาอิสลามอย่างเข้มแข็งทีเดียวเลยค่ะครับอย่างที่คุณนฤมลได้กล่าวไปนะครับอันนั้นคือสิ่งที่พี่น้องมุสลิมนะครับก็ควรจะต้องรับรู้แต่ที่สำคัญเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับในเรื่องราวของอัลกุรอานนั้นคือเมื่ออ่านแล้วเข้าใจแล้วเนี่ยที่สำคัญเลยคือการปฏิบัตินะฮะนี่คือหัวใจอายะหรือประโยคแรกนะครับที่ลงมานั้นก็คืออิกเราะห์ก็คือการอ่านนั่นเองนะครับอันนี้ถือว่ามีความสำคัญที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ด้านซ้ายมือของจอนี้นะคะก็คืออัลกุรอานที่บอกว่าอายุ 1,137 ปีนะคะพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานวัดด้วยลายมือก็คือเขียนด้วยลายมือเป็นภาษาอาหรับลายกูฟีนะคะซึ่งผู้ที่เขียนนั้นเนี่ยก็ชื่อว่าอิหม่ามมาฮิดอาบีอับดุลลอฮ์ยามาลุดดินมุฮัมมัดอิบนุอาลีซึ่งคัมภีร์อัลกุรอานเล่มนี้เนี่ยนะคะได้รับการพิสูจน์มาจากสถาบันกุรอานโลกของประเทศตุรกีว่ามีอายุ 1,137 ปีนะคะก็เป็นที่คาดเดาเป็นที่ประมาณกันว่าเขียนอยู่ในปีช่วงพุทธศักราช 1423 หรือว่าประมาณฮิจเราะห์ศักราช 301 นะคะแล้วก็เป็นกุรอานที่เป็นหุ้มด้วยหนังปมหนังสัตว์นะคะมีความหนานะคะ11 เซนติเมตรขนาดกว้าง 25 เซนติเมตรแล้วก็ยาวขนาดยาว 15 เซนติเมตรกว้าง 18 เซนติเมตรนะคะจำนวนทั้งสิ้นที่เป็นพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน532 หน้าค่ะอันนี้เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยได้รับการบูรณะแล้วหรือยังคะได้รับการบูรณะแล้วหรือยังคะก็ได้รับการบูรณะมาจากสถาบันอัลกุรอานโลกที่ประเทศตุรกีนะคะซึ่งที่ได้เรียนไปแล้วว่ากุรอานเล่มนี้ได้รับการบูรณะครั้งแรกนั้นมีมูลค่าถึง2 ล้านบาทในการบูรณะเพราะว่าเป็นวัสดุที่ใช้เนี่ยโบราณมากค่ะแล้วถ้าทำไม่ดีก็อาจจะเสียหายได้แล้วประเทศตุรกีก็ให้เกียรติประเทศไทยโดยที่ไม่คิดมูลค่าการบูรณะที่มูลค่าถึง200 บาทนั้นไม่คิดเลยแม้แต่บาทเดียวแล้วก็ส่งกลับมาที่พิพิธภัณฑ์กุรอานประเทศไทยค่ะซึ่งก็ถือได้ว่าการที่ประเทศไทยนั้นได้มีอิสลามิกชนแล้วก็มีกุรอานที่เป็นโบราณวัตถุที่เก่าแก่อย่างนี้ทำให้พี่น้องมุสลิมชาวโลกทั้งหลายเนี่ยต่างขึ้นในราชอาณาจักรไทยที่ได้มีการดูแลประสบนิกรชาวไทยมุสลิมอย่างดีจนทั้งศาสนาอิสลามนั้นมีความเรืองแล้วก็อยู่ได้ในแผ่นดินทองของเรามานานช้านานค่ะรวมทั้งพระมหากษัตริย์นะคะสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยก็จงเป็นเอกอัครราชศาสนูปถัมภกนะคะที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณได้มีพระราชดำริให้แปลพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเป็นภาษาไทยด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะคือในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็บาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้พระราชทานพระราชทรัพย์ให้ท่านอดีตจุฬาราชมนตรีอัลมารฮูมพักีตรวจสุวรรณศาสตร์และจุฬาราชมนตรีคนที่ 15 ของไทยได้แปลแล้วก็ใช้พระราชทรัพย์ในการแปลรวมทั้งจัดพิมพ์ด้วยสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวิชิรลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลกำลังทอดพระเนตรอยู่นี้นะคะคือภาษาอาหรับที่คอตเป็น
พระนามของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลเป็นภาษาอาหรับค่ะเป็นพระนามภาษาอาหรับพิมพ์ทองเป็นไหมสีทองบนพื้นกำมะหยี่สีดำอยู่ในวงรัศมีที่เป็นวงจักรีค่ะอันนี้ท่านประธานมาวิกลางประเทศไทยท่านรองศาสตราจารย์ดร.วินัยด้าลันได้มอบหมายให้ผู้ที่มีความสามารถในการพิมพ์คอร์สนี้นะคะเขียนคอร์สนี้นะคะได้จัดพิมพ์แล้วก็ปักเป็นดิ้นทองถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่10ด้วยค่ะอันนี้เป็นนิทรรศการคอร์สลายมือภาษาอาหรับนะคะซึ่งก็เป็นนักศิลปะที่มาคอร์สลายมือภาษาอาหรับถวายรวมทั้งเป็นสถาบันการคอร์สลายมือภาษาอาหรับที่อยู่ในประเทศไทยค่ะค่ะคอร์สนี่คือการเขียนไหมคะใช่ค่ะการเขียนเพื่อปักคอร์สก็คือตัวอักษรเป็นลายมือค่ะเขียนด้วยมือแล้วก็ในจำนวนนี้เนี่ยนะคะจะมีนักคอร์สของประเทศไทยคนหนึ่งที่มาจากจังหวัดปัตตานีนะคะชื่ออาจารย์อาลีฮาลาเบอายุ72ปีนะคะเป็นอาจารย์ที่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีเป็นศิลปินทางด้านการคอร์สภาษาอาหรับิกและการเขียนพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะคะได้มาคอร์สถวายในงานนี้ด้วยค่ะการเขียนลายเส้นนี่สวยงามมากเลยนะคะเพราะว่าการเขียนตรงนี้ต้องใช้สมาธิค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็อาจารย์อาราบีที่กล่าวถึงเนี่ยนะครับเคยหารือและคุยกับท่านบอกว่าต้องใช้สมาธิแล้วก็ทำให้ตัวท่านเองเนี่ยได้มีโอกาสทบทวนอัลกุรอานไปในตัวตลอดทั้งเล่มเช่นเดียวกันก็ถือว่ามีทั้งประโยชน์ในตัวท่านเองแล้วก็โดยภาพรวมเช่นเดียวกันครับต้องใช้เป็นผู้กันชนิดพิเศษกันนะครับปัจจุบันโรงเรียนในของศาสนาอิสลามนี่เขาก็จะมีการสอนคอร์สภาษาอาหรับไหมคะสมัยนี้ก็อาจจะหายากนิดนึงเพราะว่าได้มีการเรียนการสอนมาจากด้วยคอมพิวเตอร์ซะแล้วนะคะเพราะว่าเขาก็นำตัวอักษรภาษาอาหรับที่เป็นคอร์สลายมือเนี่ยเข้าไปใส่ในระบบคอมพิวเตอร์เด็กนักเรียนหรือเยาวชนที่เรียนก็จะกดคอมพิวเตอร์แล้วอ่านเลยแต่ถ้าเกิดมีการอนุรักษ์ให้มีการคอร์สลายมือนี้ก็จะเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่นของอิสลามให้คงเพราะว่าเป็นสิ่งที่จะสร้างให้เห็นถึงความมีอารยธรรมนะคะแล้วก็ความเป็นอะไรเขาเรียกศิวิไลอันช้านานค่ะเพราะขนาดว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นไม่ใช่ประเทศมุสลิม 100% นะคะหมายถึงว่าเราเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่อยู่รวมกันหลายๆศาสนาคนไทยเองการประกวดการอ่านกอรีก็จะได้เป็นลำดับต้นๆของโลกมุสลิมเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าในการประกวดทุกๆปีเนี่ยคนไทยก็จะได้ติดอันดับต้นๆเสมอนะคะเคยชนะที่1ด้วยค่ะใช่ค่ะก็เป็นที่น่าภูมิใจมากๆของชาวมุสลิมในประเทศไทยนะคะอีกหน่อยถ้ามีการอนุรักษ์การคอร์สภาษาอาหรับิกเนี่ยก็เชื่อว่าจะทำให้เราเนี่ยไปโดดเด่นได้ในเวทีโลกของชาวมุสลิมเลยทีเดียวนะคะที่กำลังทอดพระเนตรอยู่ขณะนี้นะคะก็เป็นพี่น้องมุสลิมที่มาจากเชื้อสายจีนนะคะมาจากซินเกียงอูมาจากทางเหนือของประเทศไทยหรือว่าแคว้นยูนนานซึ่งเป็นจะสังเกตว่ามีภาษาจีนแต่ว่าเขารับถือศาสนาอิสลามนะคะแล้วก็จะอยู่แถบทางบริเวณภาคเหนือของประเทศไทยเช่นจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำปางรวมทั้งใกล้ๆกับดินแดนที่ติดกับประเทศจีนถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับได้มีโอกาสเดินทางไปทางภาคเหนืออย่างที่คุณนฤมลพูดนะครับท่านก็จะเห็นเนี่ยนะครับป้ายชื่อมัสยิดเนี่ยเขียนด้วยลวดลายภาษาจีนแล้วบางทีท่านเห็นมัสยิดนี่เข้าใจนึกว่าเป็นเก๋งจีนแต่จริงๆแล้วนั่นคือมัสยิดเขาสร้างเป็นดีไซน์แบบจีนค่ะนี่แหละค่ะคืออาจารย์ที่เป็นผู้ที่เป็นอาจารย์ทางด้านการเขียนคอร์สภาษาอาหรับจากจังหวัดปัตตานีชื่ออาจารย์อาลีฮาลาเบนะคะชาวเมืองจังหวัดปัตตานีอายุ72ปีค่ะได้เป็นศิลปินที่สอนทางด้านการเขียนคอร์สภาษาอาหรับมาเป็นเวลาหลาย10ปีนะคะตอนนี้ท่านอายุ72แล้วท่านสัมภาษณ์ท่านเมื่อก่อนหน้านี้ก็ถามว่าท่านเองเขียนตัวแบบเขียนค่ะอันนี้เป็นกุรอานที่ท่านเขียนด้วยคอร์สด้วยลายมือท่านเอง
และที่ได้เรียนไปแล้วนะคะว่าการแสดงพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานปีนี้ได้นำเอาพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์นะคะให้กับท่านอดีตจุฬาราชมนตรีอัลมารูมอาจารย์สุนิสาได้นำไปจัดแปลจากภาษาอาหรับเป็นภาษาไทยฉบับแรกของประเทศไทยค่ะที่ช่วงประมาณปีพุทธศักราช 2504 ที่ท่านในหลวงท่านเสด็จมาทรงเปิดงานมฤคกลางประเทศไทยครั้งแรกและท่านก็ได้มีพระราชกระแสรับสั่งว่าอยากให้แปลความหมายของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเป็นภาษาไทยให้ปรากฏขึ้นเป็นสง่าราศีแก่ประเทศชาติให้ทัดเทียมกับหลายๆประเทศซึ่งขนาดเขาเคยจัดการแปลพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเป็นภาษาประจำชาติกันมาแล้วนี่คือพระราชดำรัสทำให้ท่านอัลมารฮูมอาจารย์ต่วนโซนศาสตร์ได้ใช้เวลาในการแปลอัลกุรอานจากภาษาอาหรับเป็นภาษาไทยนั้นจำนวนเวลา1 ปี 7 เดือน 8 วันนะคะแล้วก็ได้แปลเสร็จในปีพุทธศักราช 2507 หลังจากนั้นในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็พระราชทานพระราชทรัพย์ในการจัดพิมพ์ขึ้นเป็นนับพันชุดเพื่อพระราชทานแก่มัสยิดทั่วประเทศไทยค่ะขณะนี้พระองค์ท่านกำลังเสด็จทอดพระเนตรมายังถึงบริเวณนิทรรศการกิจกรรมสตรีนะคะซึ่งอยู่บริเวณด้านอีกด้านหนึ่งของเวทีใหญ่ของศูนย์งานกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรตินะคะกิจกรรมสตรีมากมายทีเดียวกันกิจกรรมสตรีของชาวไทยมุสลิมเนี่ยมีอะไรบ้างส่วนมากจะเป็นทำฮิญาบใช่ไหมคะการแต่งกายเรื่องการแต่งกายนะคะแล้วก็การทำอาหารค่ะจะมีการทำอาหารที่เป็นอาหารของมุสลิมโบราณด้วยนะคะมีนิทรรศการเป็นวิชาการด้วยนะคะเป็นการจักสานกระจุของมุสลิมทางภาคใต้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชออกมาเป็นวัสดุเครื่องใช้ค่ะกระเป๋าตะกร้ากระบุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะในส่วนของการแสดงจำลองสาธิตการทำงานก็มีในโครงการพระราชดำริต่างๆนะคะรวมไปถึงนิทรรศการวิชาการที่สตรีมุสลิมนั้นกับความเข้าใจนบีมูฮัมหมัดจากอัลกุรอานสู่มาตรฐานฮาลาลก็มีการจัดเป็นบอร์ดนิทรรศการค่ะรวมไปถึงโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชแล้วผลงานสาธิตเครื่องจักสานย่าลิเผาและเครื่องจักสานกระจูดโครงการพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเป็นศิลปาชีพจังหวัดนราธิวาสค่ะมีการจัดแสดงวัฒนธรรมอาหารสีภาคพร้อมการแต่งกายประจำภาคนะคะและแสดงประเพณีการขึ้นแปลของเด็กแรกเกิดเป็นยังไงคะขึ้นแปลครับก็เป็นลักษณะที่อาจจะมีกิจกรรมของเวลาแรกเกิดมาเป็นประเพณีนะครับอันนี้นะฮะหลักการก็คือจะมีการโกนไฟนะครับขึ้นเปลก็คือจะไกวเปลแล้วก็มีของต่างๆมากมายนั่นเองครับเพื่อนะเป็นกิจกรรมนะอันนี้ก็เป็นประเพณีโดยปฏิบัติทั่วไปครับจะมีสาธิตให้ทอดพระเนตรด้วยนะคะเป็นการทำผ้าบาติกการกำลังวาดสีวาดลายของแล้วนอกจากนี้นะคะยังมีการเสนอเกี่ยวกับวัฒนธรรมอาหารของพี่น้องมุสลิมด้วยนะคะว่าพี่น้องมุสลิมแต่ละภาคนั้นมีอาหารอะไรบ้างนะคะครับเมื่อพูดถึงวัฒนธรรมอาหารแล้วเนี่ยนะครับอยากจะเรียนทำความเข้าใจอย่างนี้ว่าคำว่าอาหารฮาลาลเนี่ยนะครับไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องทานแต่ข้าวหมกหรือซุปเท่านั้นนะครับแต่ว่ามีหลายอย่างใช่ไหมคะคือจริงๆอาหารที่เราทานทั่วไปเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าในกระบวนการถูกต้องนะฮะมาวัตถุดิบที่มาเป็นของฮาลาลนะครับอันนี้เราก็สามารถทานได้นะฮะในการปรุงในการอะไรถ้ามาด้วยถูกต้องวิธีฮาลาลหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามุสลิมไม่ทานหมูแต่ทานไก่ได้จริงๆไก่เราทานได้แต่ว่าการเชื่อมต้องถูกต้องนั่นเองเหมือนกับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะที่อัญเชิญตอนเปิดงานเมื่อสักครู่นี้จากความหมายนะฮะเกี่ยวกับสัตว์เชื่อมอันนี้ถือว่าเป็นความสำคัญนะฮะการออกร้านการกุศลของสมาพันธ์สตรีมุสลิมประเทศไทยมา4ภาคเลยนะคะมาภาคใต้นี่ก็มีทะเลสดๆจากนครศรีธรรมราชจากเกาะปันดีพังงาของภาคเหนือก็มีข้าวซอยนะคะ
นะคะภาคอีสานก็มีข้าวเหนียวลาบน้ำตกส้มตำแล้วก็ภาคกลางก็ยังมีน้ำชามีโรตีนะคะโรตีนี่ขึ้นชื่อมากนะคะโรตีชาชักนี่เป็นน่าจะเป็นของภาคกลางค่ะในภาคกลางข้าวเหนียวส้มตำใต้ไหมคะภาคใต้น่าจะเป็นข้าวยำปักใต้เพราะฉะนั้นในแต่ละภาคก็จะมีอาหารประจำภาคนะฮะแต่ที่สำคัญอาหารประจำภาคมุสลิมจะทานได้ก็ต้องมีที่มาฮาลาลเช่นเดียวกันนะครับฮาลาลก็คือกระบวนการที่ถูกต้องนะคะของชาวมุสลิมใช่ครับและเดี๋ยวนี้ง่ายแล้วนะครับในการตรวจสอบเพราะว่ามีศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะให้การตรวจสอบเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นเดียวกันการตรวจสอบของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนี่มีความละเอียดถึงขนาดว่าจะสามารถพิสูจน์ได้เลยนะคะว่าเนื้อสัตว์ที่ประกอบในอาหารเนี่ยเป็นเนื้อสัตว์ที่มาจากสิ่งฮาลาลหรือเปล่าคืออิสลามเนี่ยห้ามรับประทานอาหารที่ถูกทำให้ตายโดยทารุณเช่นการฆ่าการยิงกันอะไรศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลสามารถพิสูจน์ได้เลยว่าเนื้อเนี่ยเซลล์เนี่ยเป็นเซลล์ที่มันเกิดจากการตายด้วยวิธีใดละเอียดถึงขนาดนั้นนะคะถึงขนาดว่าสามารถที่จะรู้ได้เลยว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นสินค้าที่มาจากผลิตภัณฑ์ฮาลาลหรือเปล่านะคะก็ได้รับการยอมรับจากสถาบันฮาลาลของโลกเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาปีที่แล้วสถาบันฮาลาลโลกซึ่งมีประเทศมุสลิม65ประเทศทั่วโลกเป็นสมาชิกได้ยอมรับและขึ้นทะเบียนให้ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลประเทศไทยเป็นสมาชิก1ใน65ประเทศด้วยนะคะถือได้ว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของความก้าวหน้าของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลของประเทศไทยค่ะหลังจากส่วนของฝ่ายกิจกรรมสตรีแล้วนะคะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทอดพระเนตรสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีนะคะและนอกจากนั้นก็ยังมีศิลปะอิสลามหรือว่าเบญจเมธาค่ะนี่ช่วยอธิบายสักนิดนะคะเบญจเมธานี้เป็นศิลปะที่บอกว่ามาจากดินอยู่กับดินกลับสู่ดินเป็นเซรามิกที่มีชีวิตนะคะเป็นศิลปะไทยผสมผสานมาลายูเพิ่มค่าดินท้องถิ่นให้มี value added ก็คือเซรามิกนั้นปั้นด้วยมือค่ะในแนวคิดของการออกแบบคนปั้นที่กำลังถวายข้อมูลนี้ชื่อนายโซเฟียนเบญจเมธานะคะซึ่งเป็นเจ้าของกิจการแล้วก็เป็นผู้ปั้นด้วยตัวเองนะคะการปั้นลวดลายอิสลามนี่ก็จะซ้อนอัตลักษณ์วัฒนธรรมความศรัทธาในศาสนาลวดลายสื่อให้เห็นความเป็นอาหรับสีจะไม่ฉูดฉาดแล้วก็รวมถึงยังผสมผสานศิลปะของมุสลิมที่มีลวดลายที่ไม่ใช่รูปสัตว์หรือเป็นสิ่งมีชีวิตด้วยค่ะแต่จะเน้นไปทางลวดลายของพืชดอกไม้แล้วก็ในรูปแบบของศิลปะนี้จะมีกลิ่นอายของความเป็นมาลายูอยู่ด้วยในงานเซรามิกนี้นะคะที่เรียกว่าเบญจเมธาก็จะมีสไตล์อาหรับแนวเลขาคณิตที่เป็นรูปทรงเลขาคณิตมาผสมผสานด้วยมีชื่อเสียงมากนะคะประเทศมาเลเซียและบรูไนได้สั่งศิลปะเบญจเมธานี้ไปใช้กันมากทีเดียวเพราะว่าเขาชอบฝีมือของคนไทยที่ปราณีตละเอียดแล้วก็ได้ใส่ศิลปะความเป็นอิสลามลงไปก็เลยทำให้ถูกกับรสนิยมอันนี้เป็นคุณโซเฟียนเบญจเมธาซึ่งเป็นเจ้าของแล้วก็เป็นผู้คิดค้นศิลปะเบญจเมธานี้ขึ้นมาค่ะถือเป็นศิลปะอิสลามที่น่าจะรักษาไว้นะคะเพราะว่าได้รับชื่อเสียงจากต่างประเทศเป็นที่มีชื่อเสียงมากนะคะจากจุดที่เป็นศิลปะอิสลามแล้วนะคะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรนิทรรศการที่เรียกว่าฮาลาลล็อกค่ะตรงนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับนิทรรศการดิจิทัลฮาลาลไทยแลนด์ฮาลาล 4.0 นะคะแอปพลิเคชันนี้เขาเรียกว่าฮาลาลล็อกนี่เป็นแอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดที่ทางศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลนำโดยดร.วินัยดาลันได้คิดค้นขึ้นมาเพื่อว่าที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้บริโภคและผู้ผลิตสินค้าฮาลาลได้มาอยู่ในเว็บไซต์แห่งนี้คือจะเรียนแบบคล้ายๆเว็บไซต์อาลีบาบาของประเทศจีนรวมทั้งเว็บไซต์ของประเทศมาเลเซียด้วยนะคะซึ่งจะสามารถที่ทำให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการสินค้าฮาลาลจะได้มาเจอกับผู้บริโภคแล้วก็จะได้แมทชิ่งกันได้สามารถเข้าถึงคว
ความต้องการของผู้บริโภคมากขึ้นซึ่งจะช่วยให้การธุรกิจทางด้านฮาลาลเนี่ยจะได้ไปอย่างรวดเร็วแล้วก็เพิ่มมูลค่ารายได้กับประเทศชาติมากขึ้นทราบไหมคะว่าในช่วงระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2549 จนถึง 2559 มูลค่าของสินค้าฮาลาลที่ส่งออกนอกประเทศไทยเนี่ยจากปี 2549 มีแค่ 20,000 ล้านบาทแต่พอเป็นปี 2559 คือเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีมูลค่ามากกว่า 200,000 ล้านบาทมันก้าวกระโดดเป็นนะคะหลายเปอร์เซ็นต์ทีเดียวเพราะฉะนั้นก็เป็นความสนใจของศูนย์วิสาหกิจฮาลาลที่จะทำให้เกิดฮาลาลล็อกที่เป็นเว็บไซต์ที่จะทำให้เพิ่มการค้าขายเกี่ยวกับศิลปะสินค้าฮาลาลมากขึ้นจากเริ่มต้นจนถึงณปัจจุบันนี้ที่นำฮาลาลแอปพลิเคชันนี้มาใช้เนี่ยนะคะมีการจับคู่ทางธุรกิจฮาลาลด้วยแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการส่งออกสินค้าฮาลาลของประเทศไทยสู่นานาประเทศเนี่ยนะคะได้ผลมากน้อยแค่ไหนคะช่วงนี้อยู่ในช่วงของการเชิญชวนพี่น้องที่เป็นผู้ประกอบการก็ดีที่ได้สินค้าฮาลาลไปแล้วนะคะกับผู้ที่กำลังสนใจจะขอมาตรฐานฮาลาลจากศูนย์วิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามาเป็นสมาชิกนะคะอยู่ในช่วงเริ่มต้นแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยจะได้รับความสนใจจากทั้งชาวไทยที่เป็นผู้ค้าผู้ประกอบการและผู้บริโภครวมทั้งชาวต่างประเทศแน่นอนค่ะเพราะว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่นำมาใช้ในศูนย์วิสาหกิจฮาลาลแล้วก็นำมาใช้ในการส่งเสริมสินค้าฮาลาลของประเทศไทยค่ะซึ่งผลประโยชน์จากประเทศไทยนั้นจะได้รับจากฮาลาลล็อกนี้มากมายทีเดียวครับทำไมหลายคนสงสัยว่า มูลค่าจะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะค้าขายได้อย่างรวดเร็วขึ้นหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมฮาลาลของไทยมีการก้าวพัฒนาไกลและเกินเนี่ยนะครับเพราะว่าสินค้าฮาลาลเนี่ยเป็นความจำเป็นของมุสลิมทุกคนทั่วโลกนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเขาทานเนี่ยเขาต้องทานฮาลาลเพราะมีความเชื่อมุสลิมทุกคนมีความเชื่อว่าถ้าหากว่าเรารับประทานอาหารหรือใช้เครื่องใช้ไม้สอยหรือแม้แต่การดำเนินชีวิตที่ไม่ฮาลาลเนี่ยนะครับการขอดุอาหรือการขอพรต่อพระผู้เป็นเจ้าพระองค์จะไม่ทรงรับการขอพรนะครับเพราะฉะนั้นจากพื้นฐานความศรัทธาตรงนี้เองเนี่ยการจะทำอะไรทุกย่างก้าวต้องคำนึงถึงในเรื่องวิถีฮาลาลเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นประเด็นและก็เป็นหัวใจสำคัญของพี่น้องมุสลิมเลยทีเดียวค่ะก็เรียกว่าเป็นการใช้แนวทางการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องตามหลักศาสนานั่นเองนะคะค่ะก็ตามคำที่ท่านประธานได้ให้เป็นทีมงานก็คือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานสู่วิถีฮาลาลก็คือสามารถนำบทบัญญัติสามารถนำคำสั่งใช้ของพระพุทธเจ้ามาสู่การดำเนินชีวิตประจำวันได้ทำให้ชีวิตเกิดความสุขแล้วก็เดินไปถูกทางค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราผลักดันสินค้าฮาลาลหมายถึงว่าจากประเทศไทยเนี่ยสู่มุสลิมทั่วโลกเนี่ยเราก็มีเรียกว่ามีโอกาสในการครองตลาดโลกได้อย่างสูงเลยทีเดียวเพราะว่าชาวมุสลิมมีอยู่ทั่วโลกเลยนะคะแล้วก็อยากจะเรียนนะคะว่าผู้ประกอบการที่มาขอตราฮาลาลจากศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลก็ดีหรือสำนักงานมาตรฐานฮาลาลก็ดีเนี่ยมากกว่า 50% จะไม่ใช่ผู้ประกอบการที่เป็นมุสลิมนะคะจะเป็นผู้ประกอบการที่ผลิตสินค้าต่างๆเช่นน้ำมันพืชหรือว่าข้าวสารหรืออะไรคือส่วนใหญ่จะไม่ใช่ผู้ประกอบการที่เป็นพี่น้องมุสลิมเพราะพี่น้องมุสลิมจะเป็นผู้ประกอบการแค่ระดับส่วนใหญ่จะเป็น SME นะคะที่เป็นสินค้าจากวิสาหกิจชุมชนนะคะซึ่งก็จะไม่ใช่สินค้ารายใหญ่แต่สินค้ารายใหญ่ที่ได้ประโยชน์จากศูนย์วิสาหกิจฮาลาลและการพิสูจน์ฮาลาลเนี่ยจะเป็นสินค้าส่วนใหญ่ที่เป็นผลิตผลมวลรวมของประเทศนะคะมากมายในระดับอุตสาหกรรมเลยค่ะครับอย่างที่คุณนฤมลได้กล่าวถึงเนี่ยนะครับจริงๆแล้วส่วนใหญ่ผู้ที่ผลิตสินค้าในประเทศไทยที่ขอรับรองฮาลาลเนี่ยนะครับจะไม่ใช่มุสลิมนะครับแต่ว่าเขาต้องการในกระบวนการผลิตให้ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการตรวจสอบมีที่ปรึกษานะครับประจำโรงงานก็ดีในกระบวนการที่จะดำเนินการผลิตอย่างเนี้ยนะฮะเขาต้องผลิตให้ถูกต้องตามหลักการอิสลามเพื่อที่เขาจะต้องนำสินค้าเหล่านั้นส่งออกไปกลุ่มประเทศอาหรับหรือว่ากลุ่มประเทศต่างๆเพราะสินค้าฮาลาลเนี่ยใครๆก็ทานได้ใครๆก็ใช้ได้นะครับค่ะจำนวนประชากรทั่วโลกตอนนี้มีอยู่เกือบ 7,000 ล้านคนประชากรมุสลิมทั่วโลกมีมัน 1,600 ล้านกว่าล้านคนแต่มีเป็นที่คาดการณ์กันว่าในอีก10 ปีข้างหน้าประชากรทั่วโลกจะมีถึง 9,000 ล้านคน
และประชากรมุสลิมก็จะมีเพิ่มมากกว่า 1,600 ล้านคนเพราะว่าประชากรมุสลิมจะไม่ได้คุมกำเนิดจะมีการส่งเสริมไม่มีการครอบครัวแล้วก็มีลูกหลานกันเพื่อมาสร้างครอบครัวเพราะฉะนั้นการเจริญเติบโตของประชากรมุสลิมทั่วโลกน่าจะถึง 2,000 ล้านคนในเร็วๆสำหรับการจัดงานมาริดกลางแห่งประเทศไทยในปีนี้นะคะก็ถือว่ายิ่งใหญ่จัดไปจนถึงวันที่ 10 เมษายนนะคะกิจกรรมส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งเทศกาลที่ได้ชมไปบางส่วนนี้แล้วนะคะยังมีอีกหลายอย่างนะคะที่มาหาความรู้มาเลือกชมเลือกชิมอะไรกันได้หลายๆอย่างนะคะชมแล้วก็ซื้อสินค้าภายในงานฮาร้านเอ็กซ์โปนะคะมีเหล่าบรรดาของ SME ระดับ 5 ดาวมาจากภาคใต้ตอนล่างนะคะที่ประสบปัญหาน้ำท่วมนำสินค้ามาจำหน่ายในงานรวมทั้งมีสตาร์ทอัพจากกรุงเทพจำนวนกว่า200รายนะคะให้สามารถเลือกซื้อกันอย่างจุใจเลยทีเดียวค่ะแล้วก็นอกจากนั้นยังมีผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานเนี่ย 50,000 กว่าคนทีเดียวนะคะใช่ค่ะคือในฮาร้านเอ็กซ์โปที่อยู่เต็นท์ด้านนอกของประชุมนี้ถือว่าเป็นโครงการซับน้ำตาชาวใต้นะคะที่ดูอุทกภัยน้ำท่วมหนักเมื่อต้นปีที่ผ่านมาถึง2 ครั้ง 3 ครั้งนะคะแล้วก็มีการคัดเลือกสินค้าวิสาหกิจชุมชน 5 ดาวนะคะมาออกร้านที่งานนี้ถึง200 บูธนะคะก็ถือได้ว่ามาช่วยกันซับน้ำตาพี่น้องชาวใต้มาช่วยกันอุดหนุนนะคะสิ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์จากผลงานของเขาเพื่อเขาจะได้กลับไปดำเนินชีวิตเริ่มต้นชีวิตแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตต่อไปค่ะแล้วนอกจากนั้นแล้วพี่น้องชาวไทยมุสลิมหรือผู้ที่สนใจนะคะถ้ามาที่งานนี้ก็สามารถมาดูนิทรรศการนะคะซึ่งมีทั้งเรื่องของอาหารแล้วก็เรื่องของการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆในยุคปัจจุบันนี้ปรับเรื่องของการให้แอปพลิเคชันนี้สามารถที่จะเป็นช่องทางการเพิ่มช่องทางการตลาดได้ด้วยนะคะเรื่องของ SMEนอกจากนี้ก็ยังมีดิจิตอลเกี่ยวกับฮาลาลรูทคำว่าฮาลาลรูทที่ก็คือเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนักเดินทางนะคะทั้งคนไทยและชาวต่างประเทศในการที่จะค้นหาร้านอาหารฮาลาลมัสยิดสำหรับการทำพิธีละหมาดสถานที่ท่องเที่ยวหรือหมู่บ้านชุมชนมุสลิมที่พักที่อยู่ในเส้นทางเดินทางในรูปแบบของโปรแกรมแบบโทรศัพท์มือถือได้เลยคือแอปพลิเคชันได้เลยนะคะนอกจากนี้ยังจัดแสดงภาพจำลองเสริมสร้างความเข้าใจถึงเส้นทางที่สามารถเดินทางแบบอินเตอร์แอคทีฟได้นะคะเพื่อที่จะให้ผู้นักเดินทางทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนี้ได้เข้าถึงความเป็นฮาลาลรูทมากขึ้นนะคะซึ่งก็เป็นนวัตกรรมใหม่ทีเดียวค่ะก็สามารถสแกน QR code ได้ด้วยใช่ค่ะแล้วนะครับยังมีกิจกรรมในห้องประชุมใหญ่มากมายเลยนะครับอย่างค่ำคืนนี้ก็จะมีการประกวดกอล์ฟอาเซียนนะครับซึ่งมาจากหลายประเทศนะครับแล้วจะมีการประกวดอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับของรุ่นเยาวชนนะครับและก็รุ่นประชาชนชายครับค่ะสำหรับขณะนี้นะคะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวิชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลยังกำลังทอดพระเนตรนะคะส่วนที่เรียกว่านิทรรศการห้องจำลองของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลซึ่งจัดทำขึ้นในโอกาสครบรอบ100 ปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ท่านเห็นอยู่นี้คือโมเดลจำลองที่จะบอกว่าศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจะมีห้องแลบอยู่ตรงไหนนะคะห้องแลบวิทยาศาสตร์ที่จะพิสูจน์อาหารต่างๆพิสูจน์ผลิตภัณฑ์ต่างๆว่าฮาลาลหรือไม่นะคะรวมทั้งออฟฟิศการทำงานรวมทั้งโชว์รูมที่จะแสดงการส่งเสริมสินค้าฮาลาลของผู้ประกอบการรายใหญ่และรายย่อยซึ่งได้ขอสนับสนุนมาด้วยนะคะจะมีการหมุนเวียนกันไปว่าจะโชว์สัปดาห์นี้เดือนนี้จะโชว์เรื่องอะไรเดือนหน้าเดือนนู้นจะโชว์เรื่องอะไรอันนี้คือเป็นแบบจำลองที่ท่านใดที่สงสัยว่าศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลคืออะไรที่เราพูดกันอยู่เนี่ยนะคะการมาพิสูจน์ว่าผลิตภัณฑ์นี้ฮาลาลหรือไม่ฮาลาลอนุมัติหรือไม่อนุมัติโดยศาสนาอิสลามเนี่ยพิสูจน์อย่างไรด้วยเครื่องแลบแบบไหนห้องแลบอย่างไรท่านมาดูแบบจำลองได้ที่งานบริการประเทศไทยได้เลยค่ะงานมาริดกลางปีนี้เนี่ย8 ถึง 10 เมษายน 2560จัดถึงกี่ทุ่มคะโดยประมาณคือประมาณ22 นาฬิกาค่ะเพราะว่าเราสามารถได้รับความสะดวกทางด้านไฟฟ้าไว้เวลานั้นคือประมาณตั้งแต่ประมาณ 9 โมงเช้าถึง 22 นาฬิกาเลยค่ะตลอด 3 วันค่ะขณะนี้ท่านรองศาสตราจารย์ดร.วินัยดาลันนะคะท่านผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งท่านในฐานะของประธานจัดงานมาริดกลางแห่งประเทศไทยฮิจเราะห์ศักราช 1438 ปีนี้ด้วยนะคะท่านก็ได้ทูลถวายรายละเอียด
แด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะในเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชันฮาลาลล็อกที่พัฒนาขึ้นโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรวมถึงเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ทอดพระเนตรนะคะแบบจำลองศูนย์นี้ด้วยนะคะเราจะได้เห็นถึงการพัฒนานะคะเรื่องของการใช้เทคโนโลยีอันก้าวหน้าทันสมัยมาช่วยในเรื่องของการพัฒนาวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะในการจำแนกนะคะเรื่องของอาหารจำแนกส่วนผสมที่เป็นส่วนของประกอบอาหารเนี่ยว่าประกอบด้วยอะไรบ้างแม้แต่เซลล์ของเนื้อสัตว์เนี่ยยังจำแนกได้เลยว่าเป็นเซลล์ของเนื้อสัตว์ที่ตายด้วยวิธีใดละเอียดถึงขนาดนั้นค่ะเพราะว่าจึงได้รับการยอมรับจากนานาชาติคือสมาคมฮาลาลโลกที่ประชุมไปเมื่อเดือนธันวาคมให้บรรจุเราเป็นสมาชิกหนึ่งในศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลที่ได้มาตรฐานด้วยนะคะมี56ประเทศทั่วโลกที่เป็นสมาชิกฮาลาลโลกนะคะซึ่งก็เป็นส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเป็นประเทศมุสลิมหมดเลยแต่ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่ไม่ใช่ประเทศมุสลิมแต่ได้รับยอมรับให้เป็นสมาชิกหนึ่งใน56ประเทศด้วยน่าภูมิใจมากเลยนะคะอนาคตนะคะประเทศไทยก็คงจะต้องส่งเสริมทางด้านการที่จะให้สินค้าของประเทศไทยโปรดักต์ของประเทศไทยทั้งหลายเนี่ยเป็นสินค้าฮาลาลมากขึ้นเพื่อที่จะให้เข้าสู่นะคะสังคมของมุสลิมเนี่ยได้ทั่วโลกแล้วก็จริงๆแล้วสินค้าฮาลาลก็ไม่ได้บริโภคได้แต่เฉพาะมุสลิมเท่านั้นสังคมทั่วๆไปก็จะบริโภคได้ด้วยนะคะก็จะเชื่อมั่นได้ว่ามาจากกระบวนการที่ดีมาจากวัตถุดิบที่ดีมาจากสิ่งที่เป็นที่อนุมัติของศาสนาเพราะว่าอย่างศาสนาอิสลามเนี่ยมีความละเอียดถึงขนาดว่าสัตว์ที่ตายเองโดยที่ไม่ได้รับการเชือดอย่างถูกวิธีเนี่ยบริโภคไม่ได้นะคะบาปนะคะคือไม่อนุมัติไม่เป็นที่ฮาลาลนะคะอันเนี้ยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ยจะพิสูจน์ได้เลยว่าเซลล์ของเนื้อเยื่อสัตว์ที่ประกอบอยู่ในอาหารเนี่ยเป็นสัตว์ที่ตายก่อนการได้รับการเชือดหรือเปล่าคือความละเอียดของมันมากขนาดนั้นก็มีการลงทุนในศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลโดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นจำนวนพันล้านบาททีเดียวค่ะตอนนี้ท่านกำลังมีพระราชกิจสำถานเกี่ยวกับผู้บริหารของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะท่านหนึ่งก็เป็นท่านรองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ได้ทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชดำริในช่วงต้นนะคะซึ่งในปีนี้นะคะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็มีอายุครบ100 ปีแล้วนะคะการได้มีศูนย์วิทยาศาสตร์อยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนี่ก็ถือว่าให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะคะในการที่จะพัฒนานำวิทยาศาสตร์มาพัฒนาเรื่องของการอาหารของฮาลาลนะคะการละทุกปีนะคะก่อนที่จะเสด็จพระราชดำเนินกลับก็จะมีทูตานุทูตตลอดจนองค์กรสถาบันพี่น้องมุสลิมทั้งหลายรวมทั้งผู้ประกอบการทั้งหลายทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายของที่ระลึกแด่พระองค์ท่านนะคะเป็นจำนวนหลายสิบรายทีเดียวค่ะนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดงานมฤคกลางแห่งประเทศไทยในประจำทุกๆปีนะคะซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานี้จัดมาถึง55 ครั้งแล้วนะคะเป็นการจัดงานที่เข้มแข็งและก็ยิ่งใหญ่มากโดยเฉพาะจัดขึ้นที่นี่นะคะศูนย์บริหารกิจการอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรตินะคะที่คลองเกล้าว่าปีนี้มีคนมาเฝ้าทูลพระบาทรับเสด็จไม่ต่ำกว่า10,000 คนนะคะเพราะว่านอกจากในห้องประชุมนี้ที่จุได้ประมาณ 6,000 คนแล้วนะคะด้านนอกก็จะมีประชาชนอยู่ตามเต็นท์ต่างๆที่เรียงรายอยู่เฝ้ารอทั้งรับเสด็จและส่งเสด็จด้วยค่ะเพราะว่าคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดต่างๆที่มีทั่วประเทศไทย38 จังหวัดนั้นได้บางทีได้จัดให้พี่น้องมุสลิมหรือว่าได้เชิญชวนให้พี่น้องมุสลิมเนี่ยมาร่วมงานนี้ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายนะเพราะว่าบางจังหวัดนั้นต้องเดินทางมาไกลถึง8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงอย่างเช่นจังหวัดสงขลานะคะจังหวัดภูเก็ตอะไรนี้นะคะก็มากันเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะงานมฤคกลางนี่ถือว่าเป็นงานแฟร์งานใหญ่ของชาวมุสลิมในประเทศไทยนะคะ8 ถึง 10 เมษายนนี้นะคะก็มาชมกันได้ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มโดยประมาณนะคะก็มากันทั่วประเทศนะครับพี่น้องมุสลิมนะครับเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมุสลิมในประเทศไทยจริงๆเลยขณะนี้สมเด็จ
ด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลได้มีพระราชปฏิสัมพันธ์กับคณะทูตานุทูตที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททรงเสด็จนะคะอยู่ที่หน้าบริเวณหอประชุมศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรตินะคะรวมทั้งท่านอาซิสวิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรีซึ่งเป็นประธานอำนวยการจัดงานมาริการแห่งประเทศไทยและท่านรองศาสตราจารย์ดร.วินัยดาลันท่านประธานจัดงานรวมถึงท่านพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเล่ท่านเลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททรงเสด็จค่ะและมีประชาชนนะคะชาวไทยมุสลิมนะคะที่มารอเฝ้ารับเสด็จและทรงเสด็จในขณะนี้นะคะบริเวณด้านหน้าเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวใช่ค่ะการจัดงานเมาลิดกลางประจำปีนี้นะคะถือว่าเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่นะคะของการจัดงานทุกๆครั้งที่ผ่านมาเลยนะคะปีนี้ปีฮิจเราะห์ศักราช 1438 ค่ะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับเรียบร้อยแล้วนะคะในช่วงท้ายของการถ่ายทอดสดนี้จะขอให้ทั้งคุณนฤมลนะคะและคุณสมานได้พูดสรุปนะคะในการเชิญชวนให้ประชาชนได้มาร่วมกิจกรรมของงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยค่ะก็ขอเชิญชวนทั้งท่านที่เป็นพี่น้องมุสลิมชาวไทยและพี่น้องศาสนิกทุกท่านนะคะอย่ามาเที่ยวชมแล้วมาสัมผัสบรรยากาศวิถีชีวิตวัฒนธรรมอิสลามวิถีชีวิตของพี่น้องมุสลิมที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทยมาเป็นเวลานับพันปีเนี่ยมีวิถีอย่างไรและตอนนี้ได้นำหลักการศาสนาอิสลามไปสู่การพัฒนาในการดำเนินชีวิตไปสู่โลกยุคใหม่คือโลกดิจิตอลอย่างไรนะคะเชิญชวนทุกท่านมาชมและมาสัมผัสแล้วก็มาร่วมกันซับน้ำตาพี่น้องชาวใต้ที่อยู่ในเต็นท์ของฮาลาลเอ็กซ์โปด้วยกว่า200บูธด้วยกันนะคะก็ยังมีการจัดงานนะจนถึงเวลา 22 นาฬิกาค่ะแล้วก็จนถึงวันที่10 เมษายนศกนี้ค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะมาเที่ยวชมงานโดยพร้อมเพรียงกันค่ะครับผมฮะก็อีกครั้งหนึ่งนะครับกับกิจกรรมต่างๆในงานเมาลิดกลางนะครับทั้งในเรื่องความรู้อาหารนิทรรศการนะครับและอีกมากมายนะครับเราอาจจะให้คนรักกันไม่ได้อาจจะให้คนเข้าใจกันไม่ได้แต่ว่าเราให้คนเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกันได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับเรามาร่วมในกิจกรรมเหล่านี้กันครับค่ะต้องขอบคุณอาจารย์สมานงามขนงนะคะขอบคุณคุณนฤมลรัตนาภิบาลนะคะซึ่งท่านก็เป็นทั้งสองท่านก็เป็นคณะกรรมการในการจัดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1438 นะคะมาถึงช่วงท้ายของการถ่ายทอดสดแล้วนะคะคุณสุพัชรินทร์โพทองนาคดิฉันอารยาสุวิเศษศักดิ์พร้อมทั้งทีมงานสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะمحمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد